หนึ่งในที่ที่เฟิร์นชอบที่สุดในลอนดอนเลยค่ะแค่3อย่างนี้ก็เกือบพันแล้วนะคะแพงมากแพงช็อกเลยอะแต่สิ่งที่เห็นตอนเนี้ยคือนกกินนกค่ะคือมันเป็นแบบมันหันไปเห็นอีกแล้ว อีเมลมันเขียนประมาณว่าแบบเหมือนกับว่ามันมีใครกดไฟล์ My iPad อะแล้วเสียง iPad ก็คือดังอยู่ๆก็ดังขึ้นมาแล้วทุกเครื่องที่มันเชื่อมกับ iPad ใน Account เฟิร์นอะมันอยู่ในมือเฟิร์นหมดเลยมือถือก็อยู่ในมือเฟิร์นคอมมันก็อยู่ที่มือเฟิร์นแล้วแบบใครกดไฟล์ My iPad วะไปเลยโคตรแย่เลยอะขอโอกาสอีกทีได้ปะHello welcome back to London กลับมาลอนดอนนะคะแล้วก็เป็น3วันสุดท้ายที่จะอยู่ลอนดอนด้วยจะไปไหนจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องไปกินนะคะวันนี้เป็นวันที่โบโรมาร์เก็ตเนี่ยมันของกินเยอะเราก็เลยไปโบโรมาร์เก็ตก่อนเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องกินเนี่ยเราจะแยกพิเศษออกไป1 EP นะคะที่เป็น EP 1ซึ่งทุกคนก็น่าจะได้ดูกันไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ EP นี้เราเลยจะไม่ได้เน้นของกินมากนะคะแต่เน้นว่าเราแบบไปเที่ยวไหนซะมากกว่าแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆอะเนาะอยากให้ทุกคนดูเฟิร์นกินอะยั่วกินอะไรดีนะไปดูกันหนาวอ่ะหนาวมากเลยมันอากาศมันสวิงเนาะแบบที่ผ่านมามันร้อนมากร้อนมากๆแล้ววันนี้มันก็หนาวแล้วอ่ะแล้วก็มีลมแล้วก็ฝนตกเบาๆโอ้ยจะตายคือตอนออกมามันร้อนไงฉันก็เลยไม่ได้เตรียมเสื้อหนาวอะไรเลยแล้วตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะคะเอ้ยอะไรวะอุ้ยสมองอ่ะผิดปกติกว่าอากาศอีกอะตอนเนี้ยปากไม่ขยับเลยจริงเหรอปากไม่ขยับเลยเหรอ เราอะมาลอนดอนหลายรอบแล้วใช่ป่ะเคยมาถ่ายสะพานมิลเลนเนียมบริดจ์ที่ถ่ายไปเห็นเซนต์ปอลแล้วด้วยแต่ว่าเราไม่เคยเข้าเซนต์ปอลเลยอันนี้ไม่โรงละครเหรอเจ๋งมากอะเคยมาดูละครที่นี่ป่ะเฮ้ยน่าดูมากเลยอะอ๋อแล้วอุ้ยจริงเหรอเป็นโรงละคร360 องศาด้วยเหรออุ้ยเป็นแบบนี้เลยเหรอมองไม่เห็นอะไรเลยฝากคนตัดต่อตัดหน่อยค่ะ1 2 แปะงงอะหนาวอยู่แดดออกร้อนแล้วอะโอ้ยแบบโอ้ยอากาศวันหนึ่งคือมันเปลี่ยนแบบถ้าฉันป่วยฉันก็ไม่รู้แล้วว่าป่วยเพราะโควิดหรืออะไรเซนต์พอลเนี่ยเป็นโบสถ์ที่แบบเคยมาถ่ายโดยที่ยังไม่รู้จักว่าคืออะไรเห็นว่าแบบโอ้ยสวยก็เลยถ่ายรูปนะคะใช่วิแต่วันนี้เราจะเข้าไปดูข้างในทำไมเรามาบ่าย 3แล้วระฆังมันดังปกติระฆังมันต้องดังสักเที่ยงปะเดินมาใกล้ๆยิ่งอลังการยิ่งใหญ่มากโอเคค่ะเข้าใจละว่าทำไมวันนี้ระฆังถึงตีนานกว่าปกตินะคะก็คือว่าวันนี้นะคะเขามีพิธีมิสซามันก็เลยทำให้ส่วนอื่นๆก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้เช่นกันนะคะคือวันธรรมดามี8 โมง8 โมงครึ่งเที่ยงครึ่ง5 โมงแต่วันนี้มี8 โมง10 โมง11 โมงบ่าย 3บ่าย 4บ่าย 5อะไรอย่างเงี้ยก็เอาง่ายๆคือวันนี้เราชวดนะคะส่วนตอนนี้เราจะไปเดินเล่นที่ตลาดพอร์ตเบโลกันนะคะมาถึงที่ Notting Hill แล้ว Notting Hill มันจะมีลักษณะเด่นเป็นบ้านที่เป็นสีสันเยอะแยะไปหมดเลยแบบนี้ โ
กไปหมดเลยอะแต่ว่าแบบแพงมากแล้วเราก็เลยซื้อมาได้แค่3อย่างที่มันไม่แพงแต่ก็แพงอยู่ดีนะคะก็คือมีโบนี้น่ารักปะโบติดผมอันนี้นะคะ10 พาวก็ประมาณ400 กว่าบาท 430 เกือบ500 บาทช็อปกิฟน้อยของเรากิฟน้อยอันนี้ตัวน้อยหนึ่งนะตัวน้อยหนึ่งน่ารักแต่น่ารักดูติดบนหัวแล้วมันแบบคิ้วเลยอ่ะอันนี้นะคะราคาอยู่ที่ตัวละ4 พาวก็ประมาณ 170 เท่าไหร่นะ 170 170กิฟน้อย170 2 อันรวมกัน3 อันรวมกัน18 พาวแค่3อย่างนี้ก็เกือบพันแล้วนะคะแพงมากแพงช็อกเลยอ่ะไม่เป็นไรถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อก็คือซื้อเสร็จแล้วเราก็ต้อง appreciate กับการมีสิ่งนี้แล้วก็ต้องไม่เสียใจที่ซื้อมา อย่าทำหายแล้วกัน ใช้บ่อยๆ เดี๋ยวก็ หาย เองอย่าเจอที่ถูกกว่านี้ที่ไทยนะจะร้องไห้หนึ่งในที่ที่ต้องมาเมื่อมา Notting Hill ร้านหนังสือนะคะที่อยู่ในเรื่อง Notting Hill มันเป็นหนังที่เคยดังมากๆในอดีตนะคะถ้าอายุเท่าเฟิร์นหรือเด็กกว่าเยอะเนี่ยอาจจะไม่ทันเรื่องนี้แต่แบบคนเต็มหน้าร้านเลยอะกลับมาที่โปรดของเรานะคะก็คือ Hyde Park ค่ะที่พักเราเนี่ยมันใกล้กับ Hyde Park มากๆเลยยังไม่ได้บอกเลยใช่ไหมว่าที่พักเราเป็นยังไงนี่เดี๋ยวขอให้คุณใบเฟิร์นคนเมื่อวานพาทุกคนไปดูไปพบกับคุณใบเฟิร์นคนเมื่อวานกันค่ะHello โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาไปทัวร์นะคะที่พักเฟิร์นนะคะอยู่ใกล้กับ Hyde Park แล้วก็ Paddington Station มากแบบง่ายมากเลยนะแล้วก็ได้อยู่ชั้นล่างไม่ต้องขนกระเป๋าขึ้นบันไดอีกต่อไปเดินเข้ามานะคะเราก็จะเจอกับห้องน้ำก่อนเลยเฮ้ยอย่าเรียกว่าห้องน้ำเลยวะเธอนี่แปลกเฮ้ยมันใสมากอะเหมือนแบบเดินมาแล้วก็คือเจอแบบที่อาบน้ำแบบนี้เลยอะมันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนแบบแล้วยังไงอะแล้วคือถ้าเขาอาบน้ำอยู่แล้วนี่พักกับเพื่อนไม่ได้เลยนะแบบเนี้ยพักกับเพื่อนไม่ได้เลยนะคือต้องแบบขังเพื่อนไว้ในห้องนอนแล้วก็แบบล็อกประตูแบบมึงอย่าออกมาอะไรเงี้ยล็อกทุกประตูแล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้องน้ำเองงงปะไม่เคยเจอแพลนห้องแบบนี้มาก่อนเลยอะ and this is toilet นะคะสองภาษาอยู่นานเกินไปมันเริ่มแบบพูดไทยไม่ค่อยเป็นและนี่ก็คือห้องนอนนะคะเล็กๆไม่มีอะไรมากแต่ว่าวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ก็คือแฮปปี้แล้วนะคะตั้งแต่แบบหาที่พักที่ลอนดอนมาห้องเนี้ยถือว่าว่างแล้วเพราะปกติคือจะแคบแล้วก็อึดอัดกว่านี้มากๆเลยนะคะเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรมั่งมีครัวเหรอไม่ใช่อ๋อเหรอมีไมโครเวฟด้วยเหรอทำอาหารได้เลยเหรอเอาเลิศนะมีอุปกรณ์ทำครัวให้นะคะก็สามารถทำได้ก็โอเคอยู่นะตกคืนละประมาณ 7,500 นี้รวมพวกฟรีอะไรต่างๆแล้วนะคะก็ถือว่าแพงไหมไม่แพงสำหรับการที่อยู่โคตรใจกลางเมืองอะแบบไปไหนง่ายมากคือแพดดิงตันมันเป็นสถานีใหญ่ที่แบบเดินทางง่ายมากแล้วก็ที่เฟิร์นเลือกแพดดิงตันนะคะก็คือเพราะว่าเวลาเรากลับไปที่สนามบินอะมันกลับง่ายเพราะเรากระเป๋าเยอะไงแล้วก็การจะไปไฮด์พาร์คเดินแค่ประมาณ2 นาทีถึงแล้วก็ถ้าจะเข้าไปฝั่งแบบฝั่งโซโหฝั่งที่มีของกินเยอะๆก็คือแบบใกล้คือง่ายมากสำหรับราคานี้เฟิร์นโอเคนะคะเพราะว่าปกติมัน10,000 อัพทั้งนั้นแหละโอเคกลับไปเจอกับคุณใบเฟิร์นคนพรุ่งนี้กันต่อสวัสดีค่ะคุณใบเฟิร์นคนวันนี้กลับมาแล้วคืออยากให้ดูต้นไม้ที่นี่มากอะมันแบบต้นแต่ละต้นมันใหญ่สูงใหญ่มากโหยดูดิแค่เห็นมันก็รู้สึกแบบสดชื่นแล้วอะดูดิคือคนแบบออกมาสวนสาธารณะกันเยอะมากน้องเรียกดิน้องอ้าวใครไปทำให้น้องตกใจเฮ้ยทำไมห่านตัวนั้นมันหน้าตาแปลกๆอะทำไมห่านตัวนั้นมันหน้าตาแปลกๆนี่พันธุ์อะไรอะนี่ห่านพันธุ์อะไรอะห่านพันธุ์อะไรทำไมหน้าแปลกมากสวัสดี
ดีตอนเช้าค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปที่สถานีแพดดิงตันกัน ไม่ได้จะไปขึ้นรถไฟแต่ว่าไปเช็คว่าพรุ่งนี้วันที่เรากลับอะ Heathrow Express มันวิ่งหรือเปล่าไม่ใช่อะไรคือจะบอกว่าทุกอย่างมันผิดแผนมากเว้ยคือเราอะอุตส่าห์มาพักตรงเนี้ยเพื่อที่มันจะได้แบบขึ้น Heathrow Express กับสนามบินได้ง่ายใช่ปะแต่ประเด็นคือ3 วันนี้นะคะ3 วันหลังจากนี้ก็คือ Tube Strike หยุดงานกันนะคะ ฉันก็เลยแบบอ่ะแล้วยังไงแล้วทีเนี้ยฉันจะกลับสนามบินยังไงล่ะ Heathrow Express หยุดด้วยไหมหรือยังไงก็เลยต้องเดินไปเช็คนะคะเดี๋ยวขอเดินไปเช็คก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึง strike นะคะอ้อแต่ก่อนหน้านี้มีอะไรจะเมาส์ มันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงแรกที่มาถึงลอนดอนแล้วที่เราอะไปร้านอาหาร แล้วเราก็บอกว่า table for two please เขาก็ทำหน้างงๆใส่เราเว้ยแล้วก็ให้เมนูมา3 ชุดตอนแรกเราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรอีกจนเมื่อคืนค่ะเฟิร์นนั่งทำงานอยู่คนเดียวพี่บอมหลับไปแล้วทีเนี้ยอยู่ๆเว้ยมันมีเมลขึ้นมาในอีเมลเฟิร์นพร้อมกันกับเสียง iPad เฟิร์นที่ดังอีเมลมันเขียนประมาณว่าแบบเหมือนกับว่ามันมีใครกดไฟล์ My iPad อะแล้วเสียง iPad ก็คือดังอยู่ๆก็ดังขึ้นมาแล้วทุกเครื่องที่มันเชื่อมกับ iPad ใน Account เฟิร์นอะมันอยู่ในมือเฟิร์นหมดเลยมือถือก็อยู่ในมือเฟิร์นคอมมันก็อยู่ที่มือเฟิร์นแล้วแบบใครกดไฟล์ My iPad วะเฟิร์นก็แบบปล่อยให้ iPad มันดังไปอย่างนั้นกะว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่บอมจะได้ตื่นมาอยู่เป็นเพื่อนรออยู่อย่างนั้นอะ ไม่ตื่นมันกลัวมากแต่พี่บอมคือหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือมันมีอันนึงที่น่าสงสัยก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ามันมีอยู่วันหนึ่งที่เราแบบไปร้านขายอะไรไม่รู้แล้วก็เจอตุ๊กตาเก่าๆหน้าตาน่ากลัวแล้วเราก็พูดว่าเฮ้ยน่ารักอ่ะ ใบเฟิร์นเป็นคนปากหาเรื่องมากนะทักนู่นทักนี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยปากไวอ่ะไปเดินโบสถ์เห็นสุสานก็แบบไปทักเขาว่าแบบเขาแบบเหงากันไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็สุสานนั้นมันแบบมันไอ้นี่มันอยู่ห่างกันไงเฟิร์นก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันดูเขาน่าจะเหงาอะไรเงี้ยไม่แล้วมันก็มีสุสานอีกที่หนึ่งที่แบบหลุมศพเยอะมากๆอยู่กันแน่นแล้วเฟิร์นก็แบบรู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้เมืองแน่นน่ะไม่น่าจะเหงาละมันน่าจะอึดอัดหรือเปล่าก็ถามอีกแบบเขาจะอึดอัดกันไหมอะอยู่กันแน่นขนาดนี้อะไรมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะหรือว่ามันแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยเมื่อคืนก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็เลยสวดขอให้ท้าวเวสสุวรรณช่วยแล้วก็หลับนั่นแหละตอนนี้เฟิร์นมานั่งกันอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะเพราะว่าชอบสวนสาธารณะอยากเห็นคนเห็นบรรยากาศดีๆแต่สิ่งที่เห็นตอนเนี้ยคือนกกินนกค่ะคือมันเป็นแบบมันหันไปเห็นอีกแล้ว คือมันเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าอีนกตัวเนี้ยมันเป็นสัตว์กินนกด้วยกันเนาะเนี่ยดูดีมันกลับมาอีกแล้วโอ้ยโหดมากงั้นระหว่างรอเดี๋ยวเรามานั่งเล่าเกี่ยวกับ Tube Strike ให้ฟังนะคะคือว่าเราไม่รู้นะเหตุผลของ Tube Strike ครั้งนี้มันแบบเพราะอะไรแต่ว่ามันก็จะมี Tube Strike อยู่เรื่อยๆคือไม่ได้บ่อยนักแบบไม่ใช่แบบอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งขนาดนั้นปีนึงก็สักครั้ง2 ครั้งอะไรเงี้ยที่เขาจะนัดหยุดงานกันหมดแบบหยุดกันหมดจริงๆอ่ะทุกสถานีมันจะปิดนะคะบางทีอาจจะเป็นเรื่องของแรงงานคนที่ไม่เพียงพอทำให้ขาดสตาฟบางทีอาจจะเป็นเรื่องของค่าแรงที่มันไม่ make sense อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการประท้วงนัดหยุดงานกันแบบนี้ข้อดีคือเขาจะบอกล่วงหน้าค่ะว่าวันไหนถึงวันไหนที่จะมีหยุดบ้างเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะทำให้คนสามารถแพลนได้แต่ถึงจะแพลนได้ยังไงก็ตามอ่ะทางเดียวที่จะเดินทางได้ก็คือไม่บัสก็พวกแบบแท็กซี่หรือ Uber ใช่ปะซึ่งมันก็จะทำให้รถติดมากแต่ว่าเท่าที่เจอปัญหาของการมาอังกฤษครั้งนี้นะคะก็คือว่าหลายๆอย่างอย่างเช่นสนามบินอย่างเงี้ยเราเห็นรูปที่มันมีกระเป๋าอะไปกองอยู่ในสนามบินแบบเยอะมากๆแล้วก็รุ่นพี่ที่กลับก่อนก็บอกว่ากระเป๋าตกหล่นกันครึ่งลำที่มันไม่มาจากฮีทโรนะคะแต่ตัวคนนะก็คือถึงไทยแล้วช่วงโควิดเขาน่าจะมีการเลคนออกด้วยแต่ว่าพอตอนนี้มันกลับมาหน้าท่องเที่ยวแล้วเขาก็ยังไม่ได้เอาคนกลับเข้ามากับข้อ2ก็คือเป็นผลกระทบจาก Brexit นะคะเมื่อก่อนเนี่ยอังกฤษอยู่ใน EU เนาะแต่ว่า Brexit เนี่ยมันทำให้อังกฤษแยกตัวออกจาก EU เท่ากับว่าเมื่อก่อนคนเคยสามารถที่จะอยู่อังกฤษและทำงานได้เนาะคนแบบฝั่งแบบยุโรปแต่ตอนเนี้ยมันไม่ได้แล้วไงมันต้องมีวีซ่าแบบ work permit ในการทำงานพอตอนเนี้ยมันไม่มีแล้วใช่ไหมมันก็เลยคนก็ต้องกลับประเทศของตัวเองไปพอคนมันไม่พอก็เกิดวิกฤตช่วงที่เฟิร์นมาอังกฤษตอนนี้ก็ประมาณมิถุนา2022นะคะก็คือเรื่องของเงินเฟ้อแบบเฟิร์นหนักมากๆจริงๆแบบข้าวของทุกอย่างคือแพงมากทุกคนทริปนี้เราก็จะต้องเที่ยวให้คุ้มนะคะเพราะว่าหลังจากนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะสู้ราคากันไหวแค่ไหนเหมือนกันนะคะ
เราอาจจะต้องอดมื้อกินมื้อเพื่อมาเที่ยวอังกฤษแล้วนะที่รักเราจะไปโบสถ์กันแล้วค่ะเมื่อวานจะไปไม่ได้ไปใช่ไหมวันนี้จะไปให้ได้แล้วเนี่ยเจอกันนะคะ Finally เราขึ้นมาแล้ว สวยไหม ข้างบนนี้มันสวยมากอะสวยมากวิวสวยมากคือเขาบอกว่าจริงๆนะคะที่เนี้ยวิวเดียวกับลอนดอนอายเลยแต่ว่าวิวเนี้ยเราได้มองเห็นลอนดอนอายด้วยนะแล้วเราแบบได้เห็นทุกอย่างจากข้างบนนี้อะซึ่งมันแบบหุยมันคือลอนดอน360องศาจริงๆอะทุกคนทางค่อนข้างแคบนะคะ เดินสวนกันยากมาก คือว่าข้างในโบสถ์เนี่ย บางส่วนเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะ แต่ว่าถ่ายรูปได้ เราก็เลยขอออกมาเล่าข้างนอกแล้วกันค่ะ แต่แน่นอนว่าจะยังมีภาพประกอบให้ดูนะคะ ก็คือจะบอกว่าข้างในอ่ะ โอ้โห สวยมาก ที่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิหาร9ชีวิตเหมือนแมว9ชีวิตเลยนะคะทำไมรู้ปะเพราะว่าที่เนี่ยในช่วง 1,000 ปีตั้งแต่สร้างมาจนถึงทุกวันนี้นะมันเกิดเหตุหลายรอบแล้วอย่างเช่นไฟไหม้เนี่ยบ่อยมากๆนะคะแล้วก็มีสงครามฟ้าผ่าคือมันแบบเจอหลายอย่างมากแต่ว่าก็มีพังสร้างใหม่แล้วก็ยังอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้แล้วคือมันแบบมันยิ่งใหญ่มากๆนะคะข้างในมันเลยแบบสถาปัตยกรรมหลายสไตล์หน่อยเพราะว่าเขาก็แบบอย่างที่บอกเนาะพังแล้วก็สร้างใหม่มาหลายรอบมันก็จะเป็นแนวคลาสสิกผสมกับแนวแบบบาร็อกนะคะแล้วหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยเพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นเหมือนที่ที่ประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ทั้งทางศาสนาแล้วก็ของราชวงศ์อังกฤษเองด้วยนะอย่างเช่นพิธีพิเศษสมรสของเจ้าหญิงไดอาน่ากับเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์นะคะแล้วก็มีพิธีที่แบบเป็นงานศพของลอร์ดเนลสันนะคะแล้วก็คนสำคัญของอังกฤษมากมายเลยชั้นล่างเป็นสุสานใช่ปะชั้นบนก็เป็นโดมที่เราบอกว่ามันสวยมากๆเนาะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้อีกนะคะมันก็จะเป็นพวก Whispering Gallery แต่ว่าวันนี้มันปิดมันไม่สามารถดูได้จริงๆมันก็จะเป็นแบบวิวที่ใช้ดูโดมให้ใกล้ขึ้นแล้วก็มองลงมาก็จะเห็นแบบข้างล่างนั่นแหละค่ะแล้วก็ขึ้นไปอีกนะคะมันก็จะเป็น Stone Gallery นะคะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนสุดเนี่ยมันก็จะเป็น Gold Gallery นะคะข้างบนน่ะคือบันไดมันค่อนข้างจะแคบแล้วก็ชันมากๆคือแบบต้องระวังหัวด้วยนะเพราะว่ามีคนหัวโป๊มาแล้วซึ่งไม่ใช่ใครค่ะใกล้ตัวนี่เองก็คือพี่บอมนั่นเองนะคะเฟิร์นคิดว่าเขาอาจจะคิดว่าโอ้ฉันไม่ได้ตัวสูงขนาดนั้นฉันไม่ต้องก้มแต่จริงๆเราต้องก้มค่ะเดี๋ยววันนี้เรามีอีกโบสถ์หนึ่งนะคะก็คือ Westminster Abbey นะคะอันนี้พี่บอมอยากให้ไปมากๆเลยเพราะเขาบอกว่าสวยมากไปที่ Westminster Abbey กันต่อค่ะข้างหลังนี่ติดอะไรอ่ะ ติดโบ ไหนดิโอ้ยขี้เห่อจังเลย โบมันแพง ขี้เห่อ ราคามันแพงมากเราต้องใช้บ่อยๆ แต่มันสวยไหมอยู่แล้วสวยไหม สวยดี น้องมันสวยอ่ะเนี่ยช่วยชมหน่อยมันจะได้รู้สึกว่าแบบอ๋อ สวยดี จ่ายเงินมาเพื่อสิ่งนี้แหละขอถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ตังเงินเดือนไปเลยปะไปเลย ไม่โอเคเลยอ่ะแบบฝรั่งเห็นแล้วฝรั่งก็ขำแล้วก็บอกว่า don't delete it อ่ะโคตรแย่เลยอ่ะขอโอกาสอีกทีได้ปะเรามาถึงเวสต์มินสเตอร์แล้วสวยมาก และตรงข้ามกับเวสต์มินสเตอร์แอบบี้นะคะก็จะเป็นพาร์เลียเมนต์ค่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องรีบเข้าแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายอะไรไม่ทันเพราะเดี๋ยวพอเขาร้องเพลงเฟิร์นเดาว่าเขาน่าจะไม่ให้ถ่ายแล้วงั้นเดี๋ยวค่อยออกมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนออกมาจากโบสถ์แล้วนะคะก็คือว่าไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าที่เนี่ยถ่ายไม่ได้เหมือนเดิมนะคะเฟิร์นก็เลยขอมาเล่าให้ฟังแทนละกันนะคือเมื่อกี้เฟิร์นเข้าไปที่โบสถ์Westminster Abbey ใช่ไหมคะแล้วโชคดีมากๆที่เฟิร์นได้เข้าไปในช่วงพิธีมิสซาพอดีเฟิร์นเลยแบบ
ได้อยู่ในพิธีที่มันทำให้เฟิร์นขนลุกมากมันยิ่งใหญ่อะมันอลังการอะโดยเฉพาะแบบโบสถ์เนี้ยคือเราเห็นในสื่อบ่อยๆเพราะว่าโบสถ์เนี้ยจะใช้เป็นสถานที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางราชวงศ์นะคะอย่างเช่นงานอภิเษกสมรสงานขึ้นครองราชย์เขาก็จะมาทำกันที่โบสถ์นี้นะอย่างของฝากอย่างเงี้ยคือที่โบสถ์อื่นอ่ะมันจะเป็นแบบรูปโบสถ์รูปแบบโรสวินโดว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยสิ่งที่มีเยอะมากๆนะคะก็คือมงกุฎอย่างเฟิร์นก็ได้นี่มาค่ะเป็นนาฬิการูปมงกุฎนะคะนาฬิกาโอเคกลับมาต่อกันก็คือว่างานอภิเษกสมรสนะคะก็คือเจ้าชายวิลเลียมดิวค์แห่งเคมบริดจ์แล้วก็แคทเธอรีนมิดเดิลตันนะคะแล้วก็มีอีกคู่ด้วยก็คือควีนอลิซาเบธที่ 2 กับเจ้าชายฟิลิปดิวค์แห่งเอดินบะระภาพที่เราเห็นในเน็ตมาตลอดอะวันนี้เราได้ไปอยู่สถานที่จริงแล้วอีกความสำคัญก็คือที่นี่นะคะเป็นที่เก็บพระบรมศพของเจ้าหญิงไดอาน่าแล้วก็อีกหลายๆ บุคคลสำคัญของทางอังกฤษเลยค่ะอย่างเช่นเนลสันวิลเลียมชาร์ลส์ดาร์วินนะคะนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญแล้วก็ยังเป็นที่ประทับของคาร์ดินัลอัครสังฆราชแห่งเวสต์มินสเตอร์ด้วยค่ะสวยมากๆจริงๆอยากให้ทุกคนได้มานะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นสายโบสถ์เหมือนเฟิร์นเนี่ยที่นี่นะเป็นลิสต์ที่ต้องมามามีอยู่ที่ Primrose Hill นะคะมันเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกของลอนดอนที่สูงนิดนึงเนาะมันเลยทำให้เห็นวิวของลอนดอนค่ะเดินขึ้นไปอีกนิดหน่อยก็น่าจะโอเคนะคะก็จะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกที่ไม่น่าจะตกเร็วๆนี้แน่นอน แล้วแดดก็คือร้อนมากตกสัก3 ทุ่มเราก็มานั่งตรงไหนดีวะนั่งดูวิวลอนดอนข้างบนไหม ข้างบนสุดมันถอดรองเท้าเดินได้ปะ ไม่ได้ ถอดรองเท้าเดินเถอะก็ต้องยอมแพ้เนาะถือรองเท้าแล้วล่าสุดเดินเท้าเปล่าแล้วล่าสุดอะได้เดินขึ้นเขาด้วยเอาละเราจะนั่งตรงนี้นะคะวิวดีมากเลยดูสิบอกเลยว่า Primrose Hill เนี่ยเป็นหนึ่งในที่ที่เฟิร์นชอบที่สุดในลอนดอนเลยค่ะได้เห็นแบบผู้คนเห็นเมืองเห็นลอนดอนอายซื้อของกินมานั่งกินอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยมันดีมากทุกคนคะตอนนี้ทริปอังกฤษเดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะคะไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าในทริปหนึ่งเนี่ยเฟิร์นทำออกมาได้ตั้ง7 EP เนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนได้ดูกันครบหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูเนาะเพราะว่าเฟิร์นตั้งใจทำทริปนี้มากๆจริงๆค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะส่วนตัวเฟิร์นเองเนี่ยเฟิร์นชอบอังกฤษมากๆกลับมารอบที่เท่าไหร่นะ3แล้วมันก็ยังชอบอยู่เลยแล้วก็น่าจะต้องมีรอบต่อๆไปอีกแน่นอนเลยค่ะยังไงเฟิร์นฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์นทำบล็อกท่องเที่ยวต่อไปด้วยนะคะสำหรับทริปนี้จบลงตรงนี้ค่ะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบเลยนะคะบ๊ายบาย